ครับผมมื้อนี้ก็บ่กินละหมูอบโอ่งคอหมูเอามาย่างนะครับอยากกินคอหมูย่างเบิ่งขี้คร้านอบเพราะว่าอบแล้วมันใส่เวลาค่อนข้างด้นนะครับด้นอีหลีเพราะว่ามันไม่ค่อยนะครับใจเย็นๆพอดีสิกินข้าวแลงก็เลยต้องมาย่างเอานะครับย่างกินเองนี่แหละครับกะยังขายคือเก่าครับผมแต่ว่ามื้อนี้เอามาย่างกินนี่ครับคอหมูอบโอ่งแต่ว่ามื้อนี้เอามาย่างนะครับคือชาวบ้านชาวเมืองเขาเนี่ยสีจั่วน้องพี่น้องเนาะสีเห็นไหมครับขั้นสมมุติว่าเฮาย่างเนี่ยมันสีมีห้อยใหม่แต่ขั้นสมมุติว่าเฮาอบเนี่ยนะครับผมอ่ามันสิมุ้ยห้อยใหม่มันสีบ่ใหม่มันสีค่อยแห้งไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็คือข้างนอกก็สินุ่มข้างในข้างนอกก็สิข้าจะเป็นหนังก็สิกรอบข้างในก็สินุ่มครับผมถ้าย่างก็สิดำเนี่ยจักหน่อยนะครับขั้นเฮาย่างเด้อครับกินข้าวแล้งครับผม